จะมารีวิวนาฬิกาใหม่กันชื่อว่า Garmin Venu SQ นะฮะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยมาเริ่มแกะกล่องกันเลยตัวเข้าเพราะว่าคัตเตอร์มันไม่คมเลยไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้เราซื้อมาช่วงวันที่15เป็นโปรโมชั่นของวันที่15เดือนสิงหานี้มันก็จะช้อปปี้มันก็จะมีโปรโมชั่นแบบว่าลด 1,000 บาทเพิ่มเติมก็จะได้มาดีๆราคาถูกพอสมควรนะจ๊ะซื้อมาสีม่วงไม่ใช่รุ่นมิวสิกนะเพราะว่าเราเป็นคนไม่ฟังเพลงเท่าไหร่เลยคิดว่าไม่จำเป็นแค่สีม่วงไม่เคยชอบสีม่วงเลยแต่ว่าลองอะไรใหม่ๆบ้างก็ดีก็จะมีสิ่งที่ให้มาก็จะมีเป็นสติกเกอร์ Beat Yesterday 2 อันแล้วก็สติกเกอร์ Garmin วางไว้คู่มือการใช้งานมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาอื่นๆวางไว้มาดูข้างในกันมีสายชาร์จรุ่นนี้เหมือนจะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆก็จะเป็นแบบเสียบเข้าข้างหลังไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วเนาะรอตั้งหลายวันนะนี่คือที่ชาร์จแบบใหม่เดี๋ยวการเซตอัพกับเครื่องเป็นอย่างไรค่อยมาดูกันเด้อ
What?